ก็ประกอบกันเรียบร้อยนะโอเคเพราะว่าที่ผมหยุดถ่ายไปก็เพราะว่ามันปีกย่อยมันเยอะนะครับหยิบย่อยมันเยอะมากก็เลยกลัวจะไม่เสร็จนะเพราะว่าลูกค้าก็เร่งงานนะพอไม่มีรถใช้นะก็เลยประกอบนะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ผู้ชมดูนะโอเคสวิตช์ออนแล้วนะบีเบรกอ๋อลืมเปิดเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคครับเงียบดีนะเสียงเงียบดีนะที่ได้ยินแท็กๆนี่ผมว่าน่าจะเสียงมืออาชีพนะใช่โอเคจบงานเรียบร้อยนะครับผมก็ที่หลักๆสำคัญก็ที่ผมได้บอกไปที่ผมถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะครับนอกนั้นก็ต้องจำว่าไล่ประกอบน็อตให้ครบก็แล้วกันนะถ้าใครจะทำเองนะแต่ผมไม่แนะนำดีกว่านะดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความรู้ดูได้นะแต่ถ้าไม่ได้เป็นช่างจริงๆผมว่าไม่ควรจะทำเองนะก็จะทางมันเสียเยอะครับผมซ่อมนิดหน่อยก็พอได้ฮะแต่ถ้าจะเอาซ่อมใหญ่ๆอย่างนี้ต้องผมแนะนำไปศูนย์ไม่ก็ให้ช่างที่เขามีความชำนาญนะโอเคเรียบร้อย PCX เหลือประกอบ U-box ประกอบอะไรต่างๆก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรละอันนี้ผมก็ล้างให้ลูกค้าด้วยนะล้างเรือนให้เขานะเรือนสกปรกมากโอเคครับผม